สวัสดีครับผมยูโดทันทัศน์ธานินพิรมนะครับผมรับบทเป็นคุณหมอภาคภูมินะครับผมเป็นแพทย์ประจำบ้านอายุรกรรมนะฮะคาแรคเตอร์ของคุณหมอภาคภูมิเป็นหมอที่เห็นผีซึ่งด้วยคาแรคเตอร์เวลาแบบไปไหนต่อไหนเนี่ยก็ต้องเป็นความแบบมีความลึกลับนิดนึงแบบต้องมีการแบบปกปิดหรือใส่แว่นเพื่อแบบเราไม่ได้อยากจะสัมผัสหรือสื่อสารกับวิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีความแบบ คือคนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนแปลกแบบไม่ได้อยากที่จะให้คนอื่นรู้ว่าเราอะเห็นผีหรือให้ผีรู้ว่าเราอะเห็นผีพวกผีเนี่ยมายุ่งกับเราอะไรเงี้ยครับเลยต้องแบบเวลาอยู่ในที่ทำงานก็จะแบบนิ่งๆจะแบบไม่ค่อยสนใจอะไรแต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนที่เป็นหมอด้วยกันก็จะมีความแบบเป็นตัวของตัวเองซึ่งเขาก็จะรู้ว่าเราเนี่ยเห็นผีแล้วเขาก็เข้าใจอะไรเงี้ย ประมาณนั้นก็จะเป็นตัวของตัวเองเลยเป็นแบบอยู่กับเพื่อนเป็นคาแรคเตอร์แบบเฮฮาแล้วก็ปากปากก็จะปากดีนิดนึงเป็นผู้ชายแบบ perfectionist คือแต่งตัวแบบเต็มอ่ะแล้วก็แบบทุกอย่างต้องพร้อมแหวนกำไลแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่เคยเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกนะที่แบบว่าเราได้ทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมอะไรเงี้ยครับ คือปกติคือที่ผมเล่นละครมาหลายๆเรื่องเนี่ยจะเป็นแบบได้แต่บทแบบคนดีเป็นแบบผู้ชายอบอุ่นผู้ชายซอฟต์ๆพูดแบบนิ่งๆแบบเงียบๆเป็นผู้ชายแบบพูดครับพูดแบบดีอ่ะเป็นผู้ชายแบบในอุดมคติของผู้หญิงหลายๆคนแต่อันเนี้ยจะเป็นความเขาเรียกอะไรดีอ่ะสนุกอ่ะเป็นผู้ชายสนุกถ้าอยู่กับเพื่อนอยู่กับคนที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบอยู่กับ คนอื่นหรืออยู่ในที่ทำงานจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนสองบุคลิกเพราะว่าเราไม่อยากให้เขารู้ว่าตัวตนของเรามันเป็นยังไงตอนได้รับบทนี้รู้สึกไงบ้างตอนได้รับบทคือตอนแรกคิดภาพแรกเลยแบบเราจะแสดงความตอนเห็นผี acting reaction ตอนเห็นผีหรือว่าตอนที่แบบไม่อยากให้คนอื่นให้ผีรู้ว่าเราเห็นผีเนี่ยเราต้อง acting ยังไง reaction ยังไงเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเพราะเราอะไม่เคยเห็นผีไงเราก็เลยจะไม่รู้ว่าไอ้คนที่เขาเห็นผีเนี่ยเขารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็มันเป็นต้องทำตัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าทางผู้จัดของเรากับทางผู้กำกับของเราเนี่ยก็มีเซนส์ทางเรื่องพวกนี้เขาก็จะแบบอธิบายอะไรเงี้ยเราก็จะอ๋อพอเห็นภาพอยู่อะไรเงี้ยครับอืมความยากของตัวละครเราว่ายากตรงเอาจริงผมว่ายากตรงที่คาแรคเตอร์เพราะว่าเรื่องเนี้ยมีคาแรคเตอร์ที่ค่อนข้างจะหลากหลายอย่างที่ผมบอกไปคืออย่างน้อยๆก็คือมีสองแหละที่แบบนิ่งๆกับเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ตอนที่อยู่กับคนที่เราชอบ อะไรเงี้ยมันก็จะมีความที่มันต้องแตกต่างกันที่แล้วอีกอย่างหนึงคือเรื่องเนี้ยมันเขาเรียกอะไรตอนในซีรีส์อ่ะมันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกซีนทุกตอนที่เราเล่นเนี่ยเราต้องเล่นให้ชัดให้มันแตกต่างให้มันไม่เหมือนกันมันเลยเป็นความยากตรงนี้ถ้าอย่างละครเนี่ยคือมันแบบมี24ตอนมันจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่คืออันเนี้ยเราต้องแบบได้เลยตั้งแต่แบบเทคแรกวันแรกอะไรเงี้ยซึ่งเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับ ก็แตกต่างจากบทคุณหมอที่เคยเล่นมาโอ้ยแตกต่างเยอะใช้คำว่าแตกต่างเยอะเลยคือพี่พุ่มกับบีฟเลยว่าขอคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาเลยเอาอย่างอื่นอันเก่าเนี่ยทิ้งไปให้หมดแล้วเป็นหมอภาคภูมิที่แบบเป็นตัวของตัวเองเป็นแบบหมอภาคภูมิจริงๆคิดขึ้นมาใหม่ทำทุกอย่างขึ้นมาใหม่วางคาแรคเตอร์ใหม่วางแบ็กกราวด์ใหม่หมดอะไรเงี้ยครับก็ไม่เหมือนเลยแล้วตอนได้รับบทไปอะค่ะครับ มีการเตรียมตัวเอ่อย่างแรกเลยก็คือต้องอ่านบทอ่านอะไรทุกอย่างแล้วก็ไปคิดคาแรคเตอร์มาแล้วเราก็มานั่งคุยกับทางพี่พุ่มกับพี่ผู้ช่วยอะไรเงี้ยก็ลองปรับจูนดูว่าเราอยากได้คาแรคเตอร์กันแบบไหนแล้วเราก็โอเคไปศึกษามาเพิ่มว่าแบบเอ่ออย่างศึกษากับพี่ผู้จัดของเราอะไรเงี้ยที่เขาแบบเห็นผีอะไรเงี้ยมันจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยว พอดีว่าได้มีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับทางการแพทย์ด้วยเราก็ถือว่าก็จะทำให้มีความสมจริงมากขึ้นในการแบบอยู่กับคนไข้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าดีครับดีเวิร์กช็อปเยอะมากเรื่องนี้เยอะแบบเยอะสุดๆเอาจริงเป็นเรื่องแรกที่ผมรู้สึกว่าเวิร์กช็อปเยอะมากๆเพราะผมไม่เคยเวิร์กช็อปเยอะขนาดนี้มาก่อนจริงๆคือโหกี่รอบเลยนะยังตั้งแต่เปิดตั้งแต่มีโปรเจกต์มาอะไรเงี้ยครับใช่ ตอนเวิร์กช็อปเป็นไงบ้าง
สนุกนะคือเป็นการเวิร์กช็อปที่ไม่เหมือนเวิร์กช็อปที่อื่นเพราะว่าเวิร์กช็อปที่อื่นมันเหมือนการเอาจริงๆคือมันเหมือนการ reacting แต่อันเนี้ยมันคือการค้นหาคาแรคเตอร์ตัวละครค้นหาตัวละครค้นหาเขาเรียกอะไรจิตวิญญาณของตัวละครว่าเราจะเป็นแบบไหนเราจะพูดแบบไหน เรามีความคิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันดีมันได้ใช้จริงๆอะไรเงี้ยครับย้อนกลับไปเรื่องการแพทย์เห็นครับว่ามีการฝึกกด ใช่ คะ กดดันไหมหรอกดดันนะเพราะว่ามันเป็นศัพท์เฉพาะทางอ่ะคือพอผมอ่านบทผมแบบโอ้โหโอ้โหมันต้องเป๊ะนะคือมันเป็นคำพูดที่เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้มันคือเป็นคำพูดทางการแพทย์ซึ่งเราต้องพูดให้มันเข้าปากเพราะว่ามันคือตัวเราอ่ะเราเป็นหมอที่แบบทำงานอยู่ในเนี้ยทุกวันเพราะฉะนั้นคำพูดพวกเนี้ยมันจะผิดไม่ได้ แล้วก็แบบกับกริยาเวลาทำหรือเวลาแบบเขาเรียกอะไรนะทำหัตถการอะไรอย่างเงี้ยกับคนไข้เนี่ยมันจะต้องเป๊ะแล้วก็ไม่ได้แบบตื่นเต้นหรือว่าทำผิดหรืออะไรเงี้ยเพราะเราทำเป็นประจำซึ่งก็โชคดีที่คุณหมอแซมเขาลงมาทำเวิร์กช็อปให้เราเองโดยเฉพาะนะครับผมแล้วใกล้จะได้เวิร์กช็อปกับเครื่องมือจริงๆแล้วอืมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพราะว่าหมอแซมบอกว่ายูโดวันนั้นช่วยเคลียร์สมองมาให้โล่งที่สุดเท่าที่จะโล่งได้เพราะว่าเราจะอัดเต็มทั้งหมดซึ่งผมก็คิดว่าศัพท์ภาษาหมอเรียนรู้วิชาของหมอที่ต้องใช้ในซีนแล้วต้องทำให้แบบเหมือนเป็นโปรเฟชชั่นอลที่ต้องทำอยู่ทุกวันผมมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเอาจริงมันยากมากนะคือเราต้องเอากลับไปฝึกเองที่บ้านอะถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากไม่รู้ว่าเราจะรับได้ขนาดที่หมอแซมคาดหวังหรือเปล่า แต่จะทำให้เต็มที่ครับพูดถึง3 คนหน่อยที่เราได้ร่วมงานใหม่เลย ครับก็พูดถึงน้องฟลุ๊กก่อนแล้วกันเนาะน้องฟลุ๊กก็เอาจริงตื่นเต้นนะเพราะว่าถือว่าผมเนี่ยได้เข้ามาทางซีรีส์วายเป็นแบบเต็มตัวเต็มเลยก็คือแบบเหมือนเป็นพระเอกเรื่องแรกครั้งแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็โชคดีที่ได้แบบเป็นน้องฟลุ๊กมาเราก็เจอเขาตอนเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน้องเขาก็น่ารักแล้วก็ทำงานไม่ยากหรอกเพราะว่าเราก็เคมีก็เข้ากันได้แล้วก็แบบคุยกันก็สนุกดีอะไรเงี้ยครับก็หวังว่าคนดูจะเอ็นดูคู่ของพวกเรานะครับผมส่วนพี่ไนกี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือนแฝดพี่ ต้องบอกว่าเป็นเหมือนแฝดพี่เพราะว่าทุกคนจะบอกว่าเราหน้าตาเหมือนกันมาก ซึ่งก็ด้วยความที่หน้าเหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีความคาแรคเตอร์วิธีการพูดเนี่ยก็คล้ายๆกัน ผมรู้สึกว่าไม่น่ายากในการเข้าด้วยกันส่วนกับน้องพลก็น้องแป้งเด็กของเรา แกงแป้งเด็ก ก็น้องน่ารักนะน้องคือเอาจริงน้อง energy เยอะมากตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องเขาก็แอบไปนั่งพักอยู่นะครับผมก็คิดว่าจริงๆผมว่าทุกคนในทั้ง3 คนน่ะน่าจะเข้ากันได้ดีหมดเลยผมก็อยากจะให้ทุกคนติดตามดูว่าในเรื่องของเราเนี่ยทั้ง4 คนจะส่งมอบความสุขให้คนดูได้ขนาดไหนก็ฝากติดตามด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกเรา ก็ในเรื่องนะครับผมรับบทเป็นเทวดากฤษนะครับผมก็คาแรคเตอร์เนี่ยก็จะเป็นเทวดาที่มีอายุ300 ปีแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีความซนมีความแก่นมีความทะเลนต์แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนกวนๆครับเวลาอยู่กับเอ่อหมอภาคภูมิเนี่ยก็จะมีความกวนอยู่อะไรเงี้ยฮะ กดดันแบบนี้ไม่เคยเล่นเป็นคอมเมดี้เลยเป็นไงบ้าง ใช่ครับก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่เป็นซีรีส์วายแล้วก็รับบทเป็นคอมเมดี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่แบบไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็เอ่อสนุกดีครับเพราะว่าเล่นคอมเมดี้มันไม่เครียดมันสนุกดีแล้วคือบางทีเรามีมุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถเพิ่มไปได้อะไรเงี้ยพี่กิ๊ฟพุ่มกับเขาก็แบบแฮปปี้เขาอยากให้เราเล่นแบบเป็นธรรมชาติตลกธรรมชาติอะไรเงี้ยครับผม ความยากของบทบาทมันเป็นยังไงมีตรงไหน ความยากของบทบาทนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแหละครับด้วยความเป็นคอมเมดี้ตัวฟุกเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ผ่านเล่นคอมเมดี้มาก่อนนะครับแต่ว่าอย่างเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีความคอมเมดี้ค่อนข้างเยอะแล้วความที่ฟุกเป็นคนบางทีเราคิดก่อนเล่นอะไรเงี้ยบางทีการเล่นคอมเมดี้มันไม่ต้องคิดเยอะบางทีมันแบบรู้สึกยังไงก็เล่นไปเลยหรือบางทีเราซ้อมมาแล้วอะเราก็ต้องพยายามแบบ ต้องลืมที่เราซ้อมไปแล้วเวลาเราเล่นก็ต้องเล่นให้มันดู
มันเรียลมันถึงจะตลกเพราะบางทีการเล่นตลกถ้าเราไปพยายามตลกมันก็จะไม่ตลกอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็คือความยากอย่างหนึ่งที่แบบเวลาก่อนที่จะเข้าซีนเราต้องแบบผ่อนคลายเราต้องแบบเออฟรีอะครับผม เตรียมตัวยังไงพอมาเป็นคอมเมดี้แบบเยอะขนาดนี้ จริงๆก็เตรียมตัวสิ่งแรกเลยก็คือการอ่านบทครับก็คือต้องเตรียมบทคือเรามีบทมาอยู่แล้วแล้วด้วยความที่บทมันเป็นคอมเมดี้อยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเราต้องมาหาจุดที่มันแบบเอ้ยพี่กิฟต์ผู้กำกับเขาอยากให้ตรงนี้มันเป็นจุดขายคอมเมดี้นะอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำการบ้านกับตรงนี้ แล้วก็ต้องจำบทจริงๆเพราะบางทีบทหลุดไปนิดนึงความหมายเปลี่ยนอะไรเงี้ยหรือบางทีบทขาดไปนิดหน่อยก็จะขาดมีนิ่งของตัวละครอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องนี้ก็ค่อนข้าง เตรียมบทค่อนข้างหนักเพราะว่ามันมีบางซีนที่แบบเราต้องอธิบายด้วยความที่เราเป็นเทวดาเราจะต้องอธิบายให้มนุษย์อย่างหมอภาคภูมิฟังอะไรเงี้ยซึ่งก็ต้องทำกันบ้านหนักพอสมควรครับอยากให้ฟุ๊กพูดถึงจุดเด่นตัวละครอันนี้นิดนึงว่า ก็จุดเด่นของเทวดากฤษนะครับคือรับรองเลยว่าทุกคนไม่เคยเห็นฟุกเล่นที่ไหนมาก่อนเพราะเรื่องนี้เนี่ยมีความแก่นมีความซ่าแล้วก็ที่สำคัญมีความเฟี้ยวมีความกวนคือเป็นจุดเด่นของตัวละครนี้เลยแล้วเรารู้สึกว่าตัวละครนี้เนี่ยจะสร้างทั้งรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนแน่นอนครับผมฝากอีกรอบหนึ่งครับก็ฝากซีรีส์เรื่อง Make a Wish ภารกิจนายเทวดาด้วยนะครับผมก็เรื่องนี้เนี่ยฟุกก็รับบทเป็นเทวดากิจนะครับก็ฝากบทเทวดาที่มีความเฟี้ยวความแก่นแล้วก็ความคอมเมดี้ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมรับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยทุกคนไม่เคยเห็นฟุกเล่นบทบาทนี้มาก่อนแน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานักแสดงทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีครับผมไนกี้นิธิดลนะครับเรื่องนี้นะครับรับบทเป็นเทวดาฉานนะครับในคาแรคเตอร์เนี่ยก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าเทวดานะครับควบคุมเทวดาจะอยู่ใกล้ชิดกับเทวดากฤษตลอดนะครับก็น้องฟลุกเนาะเราก็จะเล่นอยู่ด้วยกันตลอดนะครับแล้วก็อ่าเราจะรู้กฎเกณฑ์เทวดาหลายๆอย่าง แต่ก็เทวดากฤษเนี่ย ก็จะชอบแบบแหกกฎอะไรเงี้ยเราก็เป็นอะไรที่เหนื่อยหน่ายใจของเรามากนะครับเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าเราก็ต้องควบคุมลูกน้องเหมือนลูกน้องแบบแหกกฎตลอดรู้ว่าเขาไม่ทำตามกฎนะแต่ถามว่าดุไหมคือจริงๆอ่ะแอบดุเทวดาฉานเนี่ยแอบดุแต่ว่าดุเพราะว่ารักแล้วก็หวังดีแต่ส่วนลึกๆของหัวใจเนี่ยก็เทวดาฉานก็เป็นคนที่จริงๆแล้วก็เห็นความน่ารักอ่ะเห็นความน่ารักของเทวดากฤษนะครับว่าเขาค่อยๆ ค่อยๆ เปลี่ยนไปเนาะเขามีความซึมซับเป็นเทวดาที่ซึมซับความเป็นมนุษย์ไงเราก็จะเห็นเราเหมือนเราได้เรียนรู้ชีวิตจากเขาด้วยแหละอะไรประมาณเนี้ยครับในเรื่องนะครับเป็นความแปลกใหม่เลยนะก็เป็นความแปลกใหม่นะเราเล่นละครมาหลายเรื่องใช่ไหมครับแต่ว่าในเรื่องของซีรีส์วายเนี่ยต้องบอกว่าเราค่อนข้างใหม่อ่ะเราก็อยากที่จะก็ถึงต้องถามผู้จัดหรือว่าผู้กำกับเหมือนกันว่าเอ๊ะ จังหวะอารมณ์แบบเนี้ยเราจะให้เราไปทางไหนดีหรือคิดยังไงอะไรเงี้ยครับก็ต้องถามไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่กิฟต์นะครับพี่กิเองก็ดีนะครับก็ถามผมก็จะชอบถามว่าเอ๊ะตัวละครคำพูดประโยคแบบเนี้ยให้สื่อไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับก็ทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นแล้วก็สนุกกับมันนะครับผมรู้สึกได้มาทำงานได้เหมือนไม่ได้ทำงานเลยอะเหมือนสนุกอะได้มาเล่นนะครับเจอความน่ารักสดใสของน้องๆนะครับแล้วก็ทำให้เราแบบ มีไฟอะทำให้เราแบบรู้สึกแบบอยากทำงานอยากที่จะถ่ายซีนต่อๆไปต่อครับรู้สึกดีครับระหว่างละครกับซีรีส์ในความรู้สึกของพี่เนกที่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับผมนะครับมันก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของเนื้องานมั้งผมรู้สึกว่าอย่างซีรีส์เนี่ยเราจะถ่ายกันไม่กี่ตอนใช่ไหมครับแต่ว่าละครเนี่ยผมจะค่อนข้างที่จะต้องอยู่กับเขาประมาณ20กว่าตอนอ่ะ20กว่าตอนบางเรื่องก็30กว่าก็มีอะไรเงี้ยแต่ว่าซีรีส์มันสั้นนะสั้นแต่กระชับมันก็มีความสนุกเหมือนแตกต่างจากละครครับแต่ละครเนี่ยเราดูเราเหมือนเราเรียนรู้ชีวิตคนคนหนึ่งครับค่อยๆไปทีละพาร์ททีละพาร์ทใช่ไหมครับแต่ว่าซีรีส์เนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะกระชับเนื้อเรื่องจะฉับไวมากกว่าแล้วก็สำหรับคนที่ผมว่าไม่ค่อยอยากดูละครยาวๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกไปกับซีรีส์ได้นะผมเข้าใจเลยว่าเอ้ยทำไมคนถึงชอบดูซีรีส์เพราะว่าด้วยตอนที่ไม่ได้เยอะมากแล้วทุกอย่างกระชับมากกระชับและเข้าใจและรู้เรื่องและสนุกตลอดเวลาครับตอนได้มารับบทบาทนี้นะคะพี่เนกที่รู้สึกยังไงบ้างจริงๆก็แอบเขินนะตอนที่ได้รับติดต่อนะครับแล้วก็ผมผมรู้สึกว่าจังหวะมันได้พอดีแหละ
ในปีนี้แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนตัวเองอยากที่จะชาเลนจ์ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นสิ่งที่กลัวมาตลอดเลยนะกลัวซีรีส์วายเพราะว่ากลัวมาเป็นตัวถ่วงคนอื่นไม่ใช่อะไรนะกลัวแบบเราจะได้เหรอเราจะแบบว่าเราไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยกลัวว่ามาแล้วแบบคนจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่าเหมือนกับในปีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วเรากล้าที่จะเปิดมิติใหม่หรือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอเข้ามาจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเสียดายนะผมน่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะรู้สึกว่าซีรีส์วายสนุกครับแล้วก็อยากแบบอยากที่จะแบบทำงานต่อเรื่อยๆอ่ะอยากที่จะมันมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่ารักมีความน่ารักมีความขนาดเราเล่นเองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆในเรื่องแบบอย่างมีบางซีนนะครับที่ผมแบบต้องนิ่งอ่ะต้องนิ่งใส่เทวดากฤษอย่างเงี้ยผมก็ต้องนิ่งใส่เขาแบบว่าเขาแบบเล่นด้วยแบบว่าโอปป้าแม้ชอบแม้อย่างงี้งั้นนะผมก็ต้องแบบแข็งใจนะที่แบบไม่อย่ามาอย่างนี้อะไรเงี้ยฉันไม่ชอบแต่จริงๆอะพอหลบสายตาปุ๊บอะจริงๆแล้วแอบแบบเฮ้ยน่ารักว่าอะไรเงี้ยรู้สึกแบบทำไมรู้สึกดีอะแต่ว่าเราไม่สามารถจะสื่อสารได้เพราะเราเป็นเจ้านายไงเหมือนเราเป็นหัวหน้าเขาอย่างเงี้ยก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ยครับ ขอย้อนกลับไปที่คาแรคเตอร์คือในความรู้สึกของพี่ไนกี้เนี่ยค่ะตัวเทวดาฉานมีความยากขนาดบ้าง ก็เป็นบทที่ถูกเขียนขึ้นมานะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเราเกรงๆกันนะว่าเราจะเล่นยังไงดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ได้พี่กินี่แหละที่คอยบอกว่าจริงๆมันตัวละครตัวเนี้ยอ่าเป็นคนที่เป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราทราบข้อมูลตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอ๋อเราเข้าใจแล้วจริงๆมันคือเหมือนมีความสำคัญแล้วเดี๋ยวไม่อยากสปอยเยอะไงว่า เทวดาองค์ตนเนี้ยแหละจะทำอะไรเพื่อใครสักคนได้ไหมอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวก็จะลองดูว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยก็ถ้าเปรียบเทียบเทวดาคือเป็นเทวดาชั้นดีอะครับว่าเรารักษาแต้มบุญดีมาตลอดเราไม่เคยทำผิดกฎเลยแล้วเราก็เป็นคนที่เถนตรงในกฎในเกณฑ์อะไรประมาณเนี้ยครับแต่ว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างแหละเดี๋ยวก็ให้ไปติดตามในซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่าครับ ตอนมารับบทในซีรีส์วายเนี่ยพี่ไนกี้เป็นตัวไหนบ้าง ก็ก็ทำสมองให้โล่งๆ สำหรับผมนะผมก็ทำสมองให้โล่งๆเลยครับแล้วก็มาเอาที่กองนี่แหละว่าอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะคิดไปก่อนนะครับว่าเราจะแบบจะต้องเป็นยังไงเราไม่อยากเซตตัวเองมาครับเราอยากที่จะมารับมากกว่าที่จะแบบว่าเราอยากจะเป็นน้ำแก้วหนึ่งที่แบบว่าลองมาให้พวกพี่ๆเติมกันครับว่าพี่ๆอยากคุณหมออยากได้แบบไหนเอ่อพี่ๆอยากได้แบบไหนผู้กำกับอยากได้แบบไหนก็มาเติมจนสร้างเทวดาฉานขึ้นมาครับ ถ้าตอนเวิร์กช็อปเป็นไงบ้างคะตอน สำหรับเวิร์กช็อปสนุกนะเป็นเวิร์กช็อปที่โคตรสนุกเลยสำหรับผมอะรู้สึกว่านะมาไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้นานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าได้มาเขาเรียกว่ามาละลายพฤติกรรมมาละลายพฤติกรรมด้วยแล้วก็ได้มาอ่านบทเพื่อที่จะทำความเข้าใจในตัวละครด้วยว่าอ๋อทิศทางตัวละครนะแต่ละคนเจออะไรมาบ้างแล้วเราต้องรู้อะไรบ้างมันก็ทำให้เป็นเหมือนสรุปเรื่องย่อครับให้ทุกคนได้เวิร์กช็อปเนี่ยทำให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเราเล่นเป็นอะไร แล้วก็คาแรคเตอร์แบบไหนครับครับก็อยากจะฝากนะครับซีรีส์เรื่องภารกิจนายเทวดานะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้ติดตามเนาะผมว่าก็เป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วกันที่มีหลายๆอย่างเลยที่ถูกเขียนเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลี้ลับก็มีเนาะเรื่องความสนุกเรื่องของวิญญาณ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับก็จะมีความกลม ๆ อยู่ในเรื่องซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามเทวดาฉานด้วยนะครับก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับว่าเพราะอยู่เทวดาบนฟ้าอยู่บนฟ้าเนี่ยรู้สึกว่าเหงาเหลือเกินนะครับต้องการกำลังใจมาก ๆ นะต้องส่งขึ้นไปให้ถึงนะรออยู่นะครับแล้วก็ยังไงก็ติดตามภารกิจนายเทวดาด้วยนะครับฝากพวกเราทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพลธนพลนะครับรับบทเป็นหมอเมธครับ ครับคาแรคเตอร์หมอเมฆเป็นไงอันนี้เล่าให้ฟังหน่อย ได้ครับหมอเมธก็จะมีความน่ารักครับเขาเป็นคนที่ใส่ใจครอบครัวใส่ใจเพื่อนมากๆครับเป็นคนที่รักเพื่อนรักครอบครัว แล้วก็ด้วยตัวบุคลิกของหมอเมธเนี่ยมันจะมีความน่ารักอยู่ในตัวเองค่อนข้างสูงมากครับ ความยากของตัวหมอเมฆเป็นไงบ้างคะ โอ้เอาจริงคือผมให้ความยากระดับที่10เลยแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวหมอเมธนะด้วยตัวคาแรคเตอร์เขาอะโอเคแหละมันมีเบสพื้นฐานที่เราสามารถเอามาจากชีวิตจริงเราได้ แต่ว่า
ในตัวอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่มีเทวดาเข้ามาสิงตัวหมอเมธเนี่ยเราจะสามารถเล่นออกมายังไงได้บ้างก็คือแบบยากมากๆเลยครับ ท้าทายกับคุณยังไงบ้าง บทหมอเมธท้าทายมากๆครับคือผมได้เวิร์กช็อปคือแบบค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าเราด้วยความที่แบบเคยเล่นซีรีส์ก็จริงแต่ว่าเรายังไม่มีพื้นฐานของการแสดงที่แบบแน่นขนาดนั้น แล้วด้วยตัวบทหมอเมธคือแบบโอ้โหต้องมันเหมือนเราต้องเล่นเป็นตัวหมอเมธนะเล่นเป็นอีกคนนึงนะแล้วด้วยตัวหมอเมธมันมีปมของเรื่องในเรื่องครับมีปมหลายอย่างมาก มันจะมีความทั้งรู้สึกเศร้ารู้สึกสนุกรู้สึกมันปนอยู่ข้างในมาก ก็เลยต้องแบบทำกันบ้านกับตรงนี้เยอะมากครับ กดดันไหมตอนที่มารับบท อ๋อขอมีผู้จัดมองครับบอกอยากจะบอกว่ากดดันมากๆครับ คือตัวหมอเมธแบบผมอ่านบทแล้วคือแบบโอ๊ยยากมากแต่ว่าเรารู้สึกแฮปปี้เราเอนจอยกับการแสดงอันนี้มากเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการพัฒนาฝีมือการแสดงเราเข้าไปอีกขั้นหนึ่งครับ น่าสนใจของตัวหมอเมธอยู่ตรงไหน จุดที่น่าสนใจของตัวหมอเมธใช่ไหมครับ เอาในตัวของบทหรือว่าตัวของการตัวหมอเมธ ตัวหมอเมธเอาจริงๆตัวหมอเมธเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆครับเขาอยากจะเป็นหมอก็เพราะครอบครัวครับอยากจะเดินตามรอยทั้งพี่ชายพี่สาวทั้งสองแล้วก็อยากจะดูแลพ่อแม่อยากทำตามความฝัน แล้วก็มีคนที่แอบชอบด้วยพอมีคนที่แอบชอบแต่ดันเกิดเรื่องขึ้นมาก่อน ก็เลยอยากให้ติดตามครับว่าความรู้สึกของหมอเมธเนี่ยจะเป็นยังไงต่อครับ ได้มาเล่นกับพี่ไนกี้แล้วก็ยูโด โดแล้วก็ฟุกใช่ไหมครับโอ้โหคือแบบผมอยากจะบอกผมกดดันมาก เพราะว่าทั้งพี่ไนกี้เองพี่ยูโดเองเขาโอ้โหเล่นละครเล่นซีรีส์มาหลายเรื่องมากความสามารถเยอะมาก โดยเฉพาะยิ่งได้เพราะเนี่ยต้องใกล้ชิดกับฟุกมากครับแล้วฟุกเคยเล่นผ่านซีรีส์มาหลายเรื่องใช่ไหมครับความสามารถในการแสดงคือของฟุกนี่คือเยอะมาก เราก็รู้สึกว่าเป็นน้องน้อยคนเดียวที่แบบอยู่ในกลุ่มแล้วแบบเราแอบกดดันนะเวลาเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ให้กำลังใจครับแล้วเขาก็ช่วยแนะนำว่าอันไหนที่มันเราสามารถปรับช่วยกันจูนนะครับก็ขอบคุณทั้ง3คนมากๆครับ เรื่องนี้ต้องมาเล่นแบบเป็นไม่คล้ายฝาเฟยไม่คล้ายแบบ อ๋อ เล่าๆหน่อย ซึ่งโชคดีผมต้องใช้คำว่าโชคดีตอนแรกผมกดดันมากนะผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นออกมาได้เป็นยังไงบ้างเพราะเรายังไม่เคยเจอฟุกผ่านๆครับแต่ว่ายังไม่เคยได้คุยกันจริงๆแต่วันที่ได้เวิร์กช็อปกับฟุกรู้สึกว่าแฮปปี้มากแบบได้เจอฟุกแล้วรู้สึกว่าเราเป็นคนที่คล้ายๆกันเหมือนกันแล้วเป็นคนที่เรารู้สึกคุยแล้วจูนกันได้ง่ายมากครับคืออย่างเล่นเกมวันนั้นคือแบบเราทายเขาเรียกว่าทายแบบใบ้คำกันอะแล้วเราทายถูกกันโดยครั้งแรกรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็เราดีใจนะที่เราสามารถจูนกับเขาได้เร็วขนาดนี้ครับ ตอนนี้ไม่กดดันแล้วเนาะได้เวิร์กช็อปกับพี่แล้ว ใช่ครับก็ไม่ลดความกดดันแล้วกัน แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าผมว่าถ้าเกิดได้เข้าฉากกับเขาจริงๆนะผมว่าด้วยฟีลลิ่งเขาทั้งหมด energy ที่เขาส่งมาทั้งหมดผมว่าก็คงกดดันแต่ว่าจะเป็นในทางที่แบบเราสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกับการทำงานกับพวกเขามากกว่าครับ ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างได้จะเปิดกล้อง เตรียมตัวเนี้ยที่ผ่านมาก็มีเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปอ่านทั้งตัวเองทั้งบทหมอเมธเนี่ยเราเคลียร์บทหมอเมธว่าหมอเมธน่ะมีคาแรคเตอร์ยังไงบ้างมีความเข้าใจยังไงบ้าง ไหนจะมีเคลียร์ของบุคลิกที่เราต้องเล่นเป็นเหมือนผู้แน่เหมือนเล่นเป็นแฝดเขาอีกคนหนึ่งอ่ะเราก็ดูอากัปกิริยาเขาดูการพูด แล้วก็ดูลักษณะท่าทางของเขาครับแล้วก็ทำกันบ้านต้องเยอะมากๆครับไม่ใช่แค่เรื่องบทอย่างเดียว ที่ขอย้อนกลับไปตอนเวิร์กช็อปแรกๆคือมันเหมือนยากมากอยากให้ทุกคนเล่า อ๋อเวิร์กช็อปคือเหมือนด้วยความที่เราไม่ชินด้วยแหละครับไม่ได้ห่างหายจากการแสดงมาระดับหนึ่งครับแล้วพอเรากลับเข้ามาก็ตอนแรกยังจูนไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวผู้กำกับพี่อ้อยพี่กิฟต์เองนะครับผมก็ไม่เคยเจอใช่ไหมครับแล้วพอเหมือนตอนแรกเราต้องมานั่งจูนกันครับว่าผู้กำกับอยากได้อย่างนี้นะเราอยากได้อย่างนี้นะเหมือนแชร์กันทำพอได้เวิร์กช็อปกันมากขึ้นรู้สึกว่ามันพอเข้าใจเป็นทิศทางเดียวกัน ตอนนี้มันก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าแฮปปี้ที่ได้ทำงานร่วมกับทุกคนครับ พร้อมแล้วเนาะ พร้อมครับ พร้อมมากๆนี่อยากทำงานใจจะขาดแล้วครับ อยากถ่ายแล้ว ฝากแฟนๆหน่อย ครับผมอยากจะฝากเรื่องภารกิจนายเทวดาด้วยนะครับ ก็รับรองครับติดตามไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะนักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆนะครับเนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตัวหมอแม่เองด้วยนะครับเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ